สวัสดีครับพี่บิ๊กจุฬาติวเตอร์นะครับวันนี้นะครับพี่มาสอบทีแบทนะครับที่นี่เลยด้านหลังนะครับตึกมหิตลาธิเบศรนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเดี๋ยวพี่จะออกมาเล่าให้ฟังนะครับว่าข้อสอบเนี่ยออกเรื่องอะไรบ้างนะครับง่ายหรือยากกว่าที่คิดเอาไว้นะครับก็คือตื่นเต้นมากก็ยังไงก็เดี๋ยวลองไปสอบกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวออกมาเล่าให้น้องๆฟังนะครับน้องๆครับตอนนี้พี่สอบเสร็จแล้วนะครับแล้วพี่จะบอกว่าการสอบครั้งเนี้ยมันมี3วิชาเนาะก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะเนาะแล้วก็ตอนที่เข้าไปในห้องสอบเนี่ยก็เหมือนกับการที่เราแบบนั่งสอบจริงๆเลยอะครับก็คือว่าเรียง1 ต่อ 1 ต่อ 1ไปเรื่อยๆเลยแถวนึงก็จะประมาณแบบ5คนอย่างเงี้ยครับแล้วก็เว้นวรรคไปแล้วก็เป็นคนข้างๆเนาะแล้วก็อุปกรณ์ในการสอบอะครับทางสนามสอบอะเขาจัดเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือมีปากกาดินสอ2แท่งแล้วก็มียางลบให้แถมมีนี่ด้วยกรดเหล่าดินสอให้ด้วยแล้วก็อีกอันนึงสำคัญก็คือมีเครื่องคิดเลขให้ด้วยแต่ว่าเครื่องคิดเลขก็จะเป็นเครื่องคิดเลขแบบไม่ได้เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์อะครับเครื่องคิดเลขแบบพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของกันอะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นฉบับจิ๋วๆเล็กๆข้อสอบเนี่ยระยะเวลาในการสอบนะครับก็จะมีทั้งหมด3ชั่วโมงด้วยกันเนาะคือวิชาละ1ชั่วโมงนะครับแล้วน้องก็ต้องเข้าสอบก่อนเวลาสอบจริงอะ30นาทีหรือบางครั้งอาจจะ15นาทีโดยประมาณเนี้ยเข้าไปนั่งก่อนแล้วก็ระหว่างที่รอที่จะสอบจริงอ่ะเขาก็จะมีให้เซ็นชื่ออะไรเราก็เซ็นไปตามปกติเนาะหลังจากที่เราแบบว่าตรวจทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่าโอเคเขาฝนมาให้เราแล้วตรงกับชื่อเราจริงๆแล้วก็ถึงเวลาสำคัญแล้วก็คือก่อนที่จะสอบอะครับกรรมการเขาก็จะให้เรามาเซ็นชื่ออีกครั้งหนึ่งถูกไหมเพราะว่าเขาต้องมาตรวจหน้าเรากับบัตรประชาชนว่าคนเดียวกันหรือเปล่าแน่นอนต้องเตรียมบัตรประชาชนเข้าไปกระเป๋าสตางค์อ่ะสามารถเอาเข้าไปได้แต่เขาก็จะมีถุงซิปล็อกเอาไว้ให้เนาะแล้วก็เราก็สามารถที่เอาถุงซิปล็อกนั้นเอาไว้แบบใต้โต๊ะใต้เก้าอี้ได้แต่งตัวตามระเบียบของโรงเรียนเลยก็ได้ครับปลอดภัยสุดก็คือเป็นชุดนักเรียนเลยประมาณ15นาทีไม่เกินนี้หลังจากที่เริ่มทำข้อสอบแล้วอ่ะกรรมการเขาก็จะแบบไม่เปิดรับแล้วก็คือแบบปิดห้องเลยอะไรเงี้ยหลังจากที่ทำข้อสอบพาร์ทฟิสิกส์หมดแล้วใช่ไหมครับเราก็จะพัก5นาทีแล้วก็เป็นพาร์ทต่อไปครับก็คือเป็นพาร์ทวิชาเคมีจำนวนข้อสอบเนี่ยเยอะกว่าฟิสิกส์ครับก็คือ55ข้อระยะเวลาทำเท่ากันครับคือ1ชั่วโมงเต็มแต่เรื่องที่เยอะที่จริงอะที่เกินคาดมากๆเลยก็คือเรื่องอะตอมตารางธาตุพันธะเคมีรูปร่างของโมเลกุลพวกพันธะที่เป็นแรงดึงดูดค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตี้อิเล็กโทรอัฟฟินิตี้ค่าไอออนไนเซชันการจัดเรียงตัวอิเล็กตรอนของธาตุในตารางธาตุพวกนั้นออกเยอะมากทุกคนเซอร์ไพรส์มากออกเนี่ย 50% เหมือนกันคือเยอะมากคือมี55ข้ออย่างน้อยมี30ข้อเพราะงั้นเรื่องเนี้ยนะครับสิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมตัวเลยนะก็คือไปจัดเรียงอิเล็กตรอนมาดีๆไปทวนตรงนั้นมานะที่มันเป็น 1s2 2s2 2p6 3s2 อะไรพวกนั้นที่มันเป็น SPDF ครับไปทำมาให้คล่องแล้วก็อย่าหวังว่าเขาจะให้อะไรมาไปท่องมาเองเพราะว่าเขาจะให้เป็นธาตุ x มาหรือ y ใดๆก็ตามที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เขาให้เลขมวลกับเลขอะตอมมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปจัดมาว่าธาตุตัวเนี้ยมันน่าจะอยู่หมู่ไหนคาบประมาณคาบไหนอะไรเงี้ยครับแล้วการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบเป็นคาบแบบนั้นมันมีคุณสมบัติเป็นธาตุอะไรจุดเดือดจุดล้อมเหลวอันไหนสูงกว่ากันอะไรเงี้ยครับอันเนี้ยต้องไปทวนเยอะๆเลยนะเอาจริงๆมันออกเยอะมากมันสามารถดึงได้หมดเลยแล้วก็อีกอันนึงครับเขาอาจจะไม่ให้เราจัดแล้วนะแต่เขาจะให้มาเลยว่าตัวเนี้ยเป็น288 2 1แล้วมันมี1มาข้างหลังแล้วก็แบบอ้าวนี่มันคือการจัดเรียงอิเล็กตรอนของโลหะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปทวนเพราะว่าไอหมู่พวกโลหะ transition ก็จะจัดแบบนี้ที่ลงท้ายด้วย1ตลอดเลยก็ต้องไปทวนว่าแพทเทิร์นแบบไหนบ้างที่มันมีแบบ1อันเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นความจำแต่ถ้าเราฝึกทำมาดีๆเราจะนึกออกว่ามันคือธาตุอะไรหลักๆนะครับไปดูหมู่ B คาบแรกที่เป็นธาตุในอันเดียวกันกับเหล็กซิงค์คอปเปอร์นิกเกิลอะไรพวกเนี้ยแถบนั้นแถบเดียวเลยอันนั้นจับประเด็นมาให้ดีครับเขาก็จะถามอีกว่าจากการจัดเรียงต้นเหมือนเดิมนะเขาก็จะถามว่าอย่างเช่นการจัดพลังงานของธาตุตัวหนึ่งสมมติว่าอันสุดท้ายที่จัดมาคือ 7d10 อย่างเงี้ย 7d แล้วก็เลข10ข้างบนเขาถามว่าการจัดอิเล็กตรอนแบบเนี้ยเป็นของธาตุอะไรแล้วแรงที่กระทำเป็นแรงกระทำด้วยแรงอะไรเป็นพันธะไอออนิกพันธะโคเวเลนต์พันธะโลหะแรงวันเดอร์วาลพันธะไฮโดรเจนออกฤทธิ์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงพี่ถือว่าอยู่ในเรื่องนี้เลยละกันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกับอะตอมตารางธาตุก็คือ
ไอโซโทปไอโซโทนไอโซบาร์ค่าครึ่งชีวิตของสารนะครับจำสูตรมาด้วยนะจำนวนที่เหลือเท่ากับจำนวนเริ่มต้นหารด้วย2กำลัง t ส่วนในครึ่งชีวิตใช่ไหมอันนั้นสูตรนั้นเอามาใช้เลยนะเพราะว่ามันจะต้องมีการคำนวณโดยใช้สูตรเนี้ยในการคิดแล้วก็ถ้าจำสูตรไม่ได้ก็ต้องไปฝึกวิธีหนึ่งมาก็คือวิธีการแบบให้ปริมาณสารมันลดลงครึ่งหนึ่งเรื่อยๆจนกระทั่งครบระยะเวลาของมันอันนี้สำคัญครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของปฏิกิริยาพวกฟิวชั่นฟิชชั่นของสารพวกธาตุกัมมันตภาพรังสีอันนั้นเขาก็จะให้มาว่ากัมมันตรังสีชนิดนี้ทำปฏิกิริยากับอีกตัวหนึ่งแล้วออกมาเป็นรังสีอะไรเบต้าอัลฟาแกมมาเราต้องรู้อยู่แล้วนะว่าแกมมาสัญลักษณ์เป็นอะไรเงี้ย e 0 -1 e 0 1หรือhe 42อะไรแบบเนี้ยไปทวนตรงนี้มาด้วยนอกนั้นก็คือเป็นเรื่องทั่วไปครับของการถามคอนเซปต์เรื่องอะตอมตารางธาตุครับอันนี้คือออกเยอะมากพาร์ทที่2ครับพาร์ทที่ออกเยอะลงมาเลยนะก็คือพาร์ทคำนวณแล้วครับคำนวณเนี่ยอยู่ประมาณ 40% เป็นคำนวณหมดเลยครับก็คือคำนวณมีอะไรบ้างล่ะเคมีปริมาณสารสัมพันธ์กรดเบสไฟฟ้าเคมีถูกไหมหลักๆ3 บทเนี่ยเยอะสุดแล้วแต่ว่าอยากให้ลองไปทวนสูตรที่เป็นปริมาณสารสัมพันธ์มานะพวกโมลเท่ากับกรัมส่วนโมเลกุลาร์เวทอะไรพวกเนี้ยลองไปทวนตรงนั้นมานะครับแล้วก็ pH นี่คือแบบออกเยอะมากก็คือว่าเขาจะให้ค่าคงที่ของการแตกตัวของกรดอย่างเช่น Ka Kb อะไรอย่างเงี้ยมาให้ครับแล้วก็บอกว่าคุณสมบัติของธาตุตัวนั้นนะครับเป็นกรดหรือเป็นเบสมากกว่ากันแล้วกรดชนิดนี้ทำปฏิกิริยากับเบสชนิดนี้มีค่าคงที่เท่านี้ถามว่ามีความเข้มข้นของเบสหรือกรดตัวเนี้ยมีค่าเท่าไหร่ก็ต้องไปนึกสูตรการหาค่า pH สูตร pH เอามาทั้งหมดเลย pKa เท่ากับ Ka บวกความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์หันสารตั้งต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นแล้วก็อีกอันนึงก็คือสูตรหาค่า K ทั่วไปเลยครับหลักๆก็คือให้ไปจำสูตรมานะครับสูตรของ pH ทั้งหมดที่มีไปจำมาแล้วก็การตรวจด้วยกระดาษลิสมัสน้ำเงินเป็นแดงคืออะไรแดงเป็นน้ำเงินคืออะไรแล้วไปทวนตรงนั้นมาด้วยเพราะว่าเป็นลักษณะของแอดวานซ์เนาะแล้วก็ไฟฟ้าอีกอันนึงเขาจะให้ปฏิกิริยา e 0มาแต่เป็น e 0ของ reduction ถูกไหมครับเพราะว่าค่าฝักไฟฟ้ามาตรฐานมันจะเป็นของ reduction อยู่แล้วแต่สิ่งที่โจทย์ถามเขาจะเหมือนกับให้สมการหนึ่งมาครับแล้วเขาถามว่าค่า e 0ของปฏิกิริยาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่แต่ว่าค่า e 0ตรงเนี้ยครับจะต้องเกิดมาจากการหาว่าอะไรคือตัว reduce อะไรคือตัว oxidize อะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปคำนวณเรื่องไฟฟ้าเคมีเพราะว่ายังไงก็ต้องรู้ว่าธาตุตัวเนี้ยมันให้อิเล็กตรอนหรือว่าธาตุตัวเนี้ยมันรับอิเล็กตรอนมาดังนั้นเลือกใช้ให้ถูกถ้าธาตุตัวไหนเกิด oxidation เราอาจจะต้องไปดูว่าจะต้องใช้ค่า reduction มาคำนวณไหมอะไรพวกเนี้ยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ไฟฟ้าเคมีจะออกเพราะนั้นนี่คือเนื้อหาของการคำนวณในพาร์ทที่2ของเคมีครับแต่มันก็จะมีปนทฤษฎีมาด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าคำนวณล้วน 100% เนาะแล้วก็ส่วนที่3ก็คือเคมีอินทรีย์ครับก็ประมาณ 5% ที่เหลือนี่แหละหรือ 10% ที่เหลือครับจะเป็นเคมีอินทรีย์ซึ่งเคมีอินทรีย์คืออะไรก็คือสารประกอบอินทรีย์ใช่ไหมก็คือเป็นพวกแอลคีนแอลเคนแอลไคน์หมู่ฟังก์ชันต่างๆใดๆอะไรเงี้ยครับปฏิกิริยาของอัลดีไฮด์ตัวนี้สามารถทำปฏิกิริยากับอะไรได้บ้างแล้วเกิดมาเป็นสารประเภทอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นง่ายๆแอลกอฮอล์บวกคาร์บอกซิลิกได้เอสเทอร์อย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าคีโตนกับอีเทอร์มารวมกันได้ไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปดูโครงสร้างหมู่ฟังก์ชันมานะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของการนำสารอินทรีย์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนอกเหนือจากพาร์ทเคมีอินทรีย์แล้วนะก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคในการทำแลบเทคนิคในห้องปฏิบัติการถ้าเราจะเลือกใช้ภาชนะในการตวงในการวัดเราจะใช้ภาชนะอะไรภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรเพราะว่าช้อยเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็อีกอันนึงความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการพอทำเสร็จ1 ชั่วโมงอย่าลืมเหมือนเดิมเลยก็คือว่าเหลือเวลาในการฝนด้วยเพราะบางคนชอบเขียนในข้อสอบแล้วลืมเพราะฉะนั้นจะบอกว่า55ข้อเนี่ยมันมานั่งฝน1 นาทีสุดท้ายไม่ทันนะจะบอกให้เพราะว่าถ้าไม่ทันก็คือไม่ทันแล้วก็ทำนี้เสร็จปุ๊บก็มีเวลาพักเหมือนเดิมครับประมาณ5 นาทีแล้วค่อยไปทำพาร์ทสุดท้ายเนาะอันนี้ก็เป็นเคมีนะครับน้องๆที่สนใจนะครับที่จะเตรียมตัวสอบ T8 นะครับทั้ง3 วิชาเลยฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับทางสถาบันจุฬาติวเตอร์ของเราเนี่ยสอนทั้ง3 วิชาเลยใน T8 นะครับโดยมีให้เลือกนะครับก็คือเป็นการเรียนตัวต่อตัวนะครับสอนสดแล้วก็หรือว่าจะเรียนออนไลน์ก็ได้นะครับแต่เป็นการสอนสดเหมือนกันเนาะแล้วก็อีกรูปแบบนึงจะเป็นคอร์สวิดีโอนะครับซึ่งมีทั้ง3 วิชาเหมือนกันแล้วก็เป็นคุณค
ครูที่จบนะครับการศึกษาระดับปริญญาโทขึ้นไปนะครับในสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะครับมีความเชี่ยวชาญทางด้าน TBAT โดยตรงด้วยแล้วก็ในพาร์ทที่เป็นbiology นะครับก็จะเป็นพี่นะครับที่สอนในคอร์สวิดีโอด้วยนะครับยังไงก็สามารถที่จะทักมาสอบถามแอดมินนะครับเรื่องรายละเอียดต่างๆเนาะแล้วก็ถ้าสนใจก็สามารถที่ทักมาที่บ้านเขียวนะครับ@จุฬาติวเตอร์นะครับ